เอาละครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวปืนหน่วยสำหรับคนที่ยังไม่ปลดล็อกภารกิจไฟล์นะครับผมก็ปลดล็อกแล้วเรียบร้อยเพราะว่าผมดองเควสเอาไว้นานแล้วนี่ผมจะมารีวิว CPW นะครับไอ้ปืนกระบอกนี่แหละทุกคนเราเปลี่ยนเป็นเกาะสีเลยดีกว่านะเมื่อกี้เราเทสการยิงเนื้อไปนะนี้เรายิงเกาะบ้าง